ย้อนกลับไปในสมัยโรมันโบราณเมื่อชาวโรมันเสร็จสิ้นวันทำงานอันแสนเหน็ดเหนื่อยพวกเขาจะมุ่งหน้าไปยังสถานที่แห่งหนึ่งเพื่อพบปะสังสรรค์ผ่อนคลายและทำความสะอาดร่างกายชำระสิ่งสกปรกในแต่ละวันสถานที่แห่งนั้นก็คือเทอร์แมร์หรือโรงอาบน้ำสาธารณะในพื้นที่ส่วนกลางนี้พวกเขาจะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำมากมายไม่ว่าจะเป็นการพบปะเพื่อนฝูงทำธุรกิจออกกำลังกายว่ายน้ำหรือรับบริการทำความสะอาดร่างกายจากทาสโดยแต่ละกิจกรรมที่ทำและขั้นตอนการเข้าไปใช้บริการโรงอาบน้ำสาธารณะของชาวโรมันจะเป็นอย่างไรบ้างนั้นติดตามกันได้ใน1 วันในโรงอาบน้ำสาธารณะสมัยโรมันโบราณกันครับ 1. ต้นกำเนิดของโรงอาบน้ำในกรุงโรมโบราณโรงอาบน้ำสาธารณะมีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่สมัยกรีกโบราณประมาณศตวรรษที่ 6 ก่อนคริสตกาลชาวกรีกจะอาบน้ำในห้องอาบน้ำที่มีลักษณะเป็นทรงกลมมีเสาและหลังคาโดมที่เรียกว่าโทลอสโดยผู้ที่เข้ามาใช้บริการจะเข้าไปนั่งอาบน้ำในอ่างซิดบาธหรือฮิปบาธเล็กๆซึ่งพวกเขาจะนั่งแช่อยู่ในน้ำร้อนหรือน้ำเย็นที่มีความลึกประมาณสะโพกต่อมาชาวโรมันไม่พอใจกับการอาบน้ำที่ค่อนข้างจำกัดแบบนี้จึงเริ่มต่อยอดแนวคิดโรงอาบน้ำสาธารณะขึ้นราวศตวรรษที่ 3 ก่อนคริสตกาลโดยตอนแรกโรงอาบน้ำในโรมตั้งใจจะเป็นสถานที่สำหรับนักกีฬามาออกกำลังกายและพักฟื้นร่างกายรู้จักกันในชื่อยิมเนเซียซึ่งพฤติกรรมการอาบน้ำโดยเฉลี่ยของชาวโรมันพวกเขาจะล้างเฉพาะบริเวณที่สกปรกจากการทำงานโดยเฉพาะแขนกับขาและชำระล้างร่างกายส่วนอื่นๆที่เหลือในทุกๆ 9 วันซึ่งมักจะตรงกับวันตลาดหรือวันนุนดิแนของปฏิทินโรมันโบราณซึ่งเป็นวันหยุดสุดสัปดาห์ประเภทหนึ่งที่จัดขึ้นในรอบ 9 วันเช่นกันพื้นที่หลักของโรงยิมโรมันจะจำลองตามแบบอย่างของชาวกรีกโดยจะเป็นลานสำหรับออกกำลังกายและฝึกซ้อมและมีบริการห้องอาบน้ำรวมที่เปิดให้ใช้ชำระล้างร่างกายซึ่งเป็นสถานที่ที่เหมาะอย่างมากในการขจัดเหงื่อใครสิ่งสกปรกจากการออกกำลังกายรวมถึงคราบความมันจากน้ำมันมะกอกที่เหล่านักกีฬาใช้เป็นยาคลายกล้ามเนื้อและป้องกันอาการบาดเจ็บเวลาผ่านไปห้องอาบน้ำสาธารณะก็เริ่มมีความซับซ้อนมากขึ้นด้วยการให้ผู้ที่มาอาบน้ำเข้าไปใช้บริการผ่านห้องต่างๆที่มีไว้เพื่อจุดประสงค์เฉพาะแตกต่างกันแต่ละห้องได้รับการออกแบบมาเป็นอย่างดีประดับด้วยกระเบื้องโมเสกภาพวาดฝาผนังและบรรดารูปปั้นที่วิจิตรสวยงามสถานที่อย่างโรงอาบน้ำนับได้ว่าได้รับความนิยมมากพอควรเพราะแค่ในกรุงโรมเพียงแห่งเดียวก็มีโรงอาบน้ำเล็กๆมากถึง170แห่งซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นห้องอาบน้ำส่วนตัวสร้างกระจายอยู่ทั่วเมืองและมาถึงช่วงต้นศตวรรษที่ 5จำนวนโรงอาบน้ำก็เพิ่มขึ้นเป็น856แห่งโดยหลายแห่งก็เปิดเป็นพื้นที่ส่วนกลางสาธารณชนสามารถเข้ามาใช้บริการได้ 2. ขั้นตอนการใช้บริการโรงอาบน้ำของชาวโรมันในปีค.ศ. 79เมืองปอมเปอีถูกทำลายและฝังกลบอยู่ใต้ลาวาจากการปะทุของภูเขาไฟวิสูเวียสนับเป็นภัยพิบัติทางธรรมชาติที่สร้างความเสียหายเป็นอย่างมากแต่ขณะเดียวกันมหาภัยพิบัตินี้ก็ได้ช่วยอนุรักษ์โบราณสถานสำคัญจากอดีตไว้มากมายหนึ่งในนั้นคือโรงอาบน้ำสาธารณะหลากหลายขนาดที่สร้างขึ้นมาอย่างซับซ้อนตัวอย่างหนึ่งที่น่าสนใจตั้งอยู่ใจกลางเมืองปอมเปอีใกล้กับฟอรัมปัจจุบันได้ชื่อว่าแตเมเดลโฟโรแม้จะไม่ได้มีขนาดใหญ่ที่สุดในเมืองแต่โรงอาบน้ำแห่งนี้ก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกตามมาตรฐานโรงอาบน้ำโรมันครบถ้วนแต่ถ้าต้องการสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมจากนี้ก็อาจเลือกไปใช้บริการโรงอาบน้ำสตาเบียนที่ใหญ่ที่สุดในเมืองแทนโดยขั้นตอนในการเข้าไปใช้บริการโรงอาบน้ำเหล่านี้เริ่มแรกตรงทางเข้าชาวโรมันที่มาใช้บริการทั้งชายและหญิงต้องจ่ายค่าธรรมเนียมเล็กน้อยซึ่งราคาที่ตั้งไว้จะต่ำมากพอให้คนที่มีฐานะยากจนสามารถเข้ามาอาบน้ำได้แต่ถ้าเป็นผู้หญิงจะต้องจ่ายเงินเป็น2เท่าของจำนวนผู้ชายเพื่อเข้าไปใช้บริการโรงอาบน้ำสำหรับผู้หญิงโดยเฉพาะเมื่อเข้าไปด้านในห้องแรกที่ต้องไปก็คือห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าหรือห้องแต่งตัวที่ด้านในจะมีม้านั่งหินตั้งอยู่รอบห้องเพื่ออำนวยความสะดวกในการถอดและสวมใส่เสื้อผ้าในขณะที่ช่องด้านบนจะทำพื้นที่ไว้สำหรับเก็บเสื้อผ้าสิ่งของต่างๆของผู้มาใช้บริการซึ่งสามารถจ้างทาสมาเฝ้าดูแลข้าวของเหล่านี้ได้ถือเป็นการเจียดเงินที่ค่อนข้างมีประโยชน์เนื่องจากนักวรรณคดีเคยค้นพบแผ่นจารึกคำสาปตะกั่วที่เขียนด้วยลายมือของผู้มาใช้บริการโรงอาบน้ำโรมันแห่งหนึ่งสรุปใจความได้ว่าผู้ที่มาอาบน้ำนามโซลินัส
รู้สึกโกรธแค้นเป็นอย่างมากจากการสูญเสียเสื้อคลุมไปเขาจึงเขียนคำสาปแช่งให้ผู้ที่ขโมยไปต้องประสบพบเจอกับเหตุการณ์เลวร้าย 3. อุ่นร่างกายในห้องอาบน้ำอุ่นหลังจากเก็บข้าวของและเสื้อผ้าเรียบร้อยแล้วก็จะเข้าสู่ขั้นตอนการอาบน้ำชำระล้างร่างกายเริ่มต้นจากห้องอาบน้ำอุ่นโดยผู้มาใช้บริการจะได้ใช้เวลาผ่อนคลายในห้องที่มีอุณหภูมิสูงเล็กน้อยไม่เกิน99องศาฟาเรนไฮต์เหมาะสำหรับการพักผ่อนบนม้านั่งอุ่นๆทั้งยังสามารถจ้างทาสมาทำความสะอาดร่างกายด้วยอุปกรณ์ที่เรียกว่าสติกิลอุปกรณ์โลหะทรงโค้งใช้สำหรับขูดไปตามร่างกายซึ่งทาสจะทาน้ำมันมะกอกลงไปบนผิวก่อนจากนั้นใช้สติกิลขูดสิ่งสกปรกคราบเหงื่อใครหรือเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกจากร่างกายในโรงอาบน้ำแตมเมเดลโฟโรที่เมืองปอมเปอีผู้ที่มาอาบน้ำสามารถผ่อนคลายด้วยการแช่ตัวในน้ำอุ่นที่ได้จากเตาถ่านทองสำริดหรือใช้เวลาไปกับการเล่นเกมเสี่ยงโชคกับสหายก็ได้ซึ่งนักวรรณคดีได้ค้นพบหลักฐานเป็นลูกเต๋ากับอุปกรณ์ที่ใช้ในการเล่นเกมต่างๆเหล่านี้ในบริเวณห้องอาบน้ำโรมันนอกจากอุปกรณ์เล่นเกมแล้วยังค้นพบเข็มและเศษผ้าในซากโรงอาบน้ำด้วยซึ่งบ่งบอกว่ากิจกรรมของบรรดาสุภาพสตรีขณะอยู่ในห้องอาบน้ำก็คืองานเย็บปักถักร้อยหลังจากใช้บริการห้องอาบน้ำอุ่นเสร็จแล้วก็จะไปต่ออย่างห้องอาบน้ำร้อนซึ่งเป็นห้องที่ได้รับความร้อนจากไฮโปคอสหรือระบบทำความร้อนส่วนกลางมากที่สุด 4. ระบบทำความร้อนส่วนกลางและระบบจ่ายน้ำแม้ว่าองค์ประกอบของระบบทำความร้อนส่วนกลางจะมีมาก่อนสมัยสาธารณรัฐแต่ชาวโรมันก็ปรับปรุงขึ้นมาใหม่ในช่วงศตวรรษที่ 2 ก่อนคริสตกาลนวัตกรรมนี้ประกอบไปด้วยเสาอิฐที่ยกพื้นห้องขึ้นมาให้เหลือช่องว่างด้านล่างให้อากาศร้อนสามารถไหลเวียนได้ซึ่งความร้อนจากเตาเผาจะถูกส่งตรงไปยังช่องว่างใต้พื้นนี้ทำให้พื้นห้องร้อนตลอดเวลากลไกนี้ยังนำมาใช้ในห้องอาบน้ำร้อนเพื่อทำให้น้ำมีความร้อนในบางจุดของอ่างอาบน้ำด้วยในโรงอาบน้ำของเมืองปอมเปอีมีการค้นพบลาบรัมหินอ่อนซึ่งเป็นอ่างอาบน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำเย็นสำหรับใช้ลดอุณหภูมิร่างกายเนื่องจากในห้องอาบน้ำร้อนชาวโรมันมักจะแช่ตัวในอ่างน้ำร้อนเพื่อผ่อนคลายกล้ามเนื้อโดยภายในห้องจะมีอุณหภูมิสูงกว่า100องศาฟาเรนไฮต์และรักษาความชื้นให้อยู่ในระดับที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพของผู้มาใช้บริการสำหรับโรงอาบน้ำขนาดใหญ่บางแห่งในกรุงโรมจะมีการสร้างสระน้ำอุ่นขนาดใหญ่ไว้ในห้องอาบน้ำอุ่นด้วยและจะมีทาสคอยบริการเทน้ำเย็นลงบนตัวระหว่างอาบน้ำแน่นอนว่าการออกแบบอาคารที่ซับซ้อนเช่นนี้ต้องอาศัยการจ่ายน้ำในปริมาณมากอย่างสม่ำเสมอซึ่งปัญหานี้นับว่าไม่ใช่เรื่องยากสำหรับชาวโรมันที่มีความเชี่ยวชาญเป็นพิเศษในด้านวิศวกรรมชลศาสตร์ผนวกกับเมืองใหญ่ๆมักจะมีสะพานส่งน้ำช่วยให้สามารถลำเลียงน้ำไปยังห้องอาบน้ำสาธารณะได้เช่นเดียวกับน้ำพุอาคารพาณิชย์บางแห่งและอาคารส่วนตัวของผู้ที่มีฐานะร่ำรวยภายในเมือง 5. ศูนย์กีฬาสมัยโรมันโบราณโรงอาบน้ำไม่ได้เป็นเพียงกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการอาบน้ำเท่านั้นแต่ยังมีสถานะเป็นโรงยิมหรือศูนย์กีฬาด้วยโดยผู้ที่มาใช้บริการสามารถเข้าฟังการบรรยายบทกวีหรือเล่นกีฬาที่ใช้ลูกบอลได้1หรือ2เกมในพื้นที่กลางแจ้งของโรงอาบน้ำซึ่งพบหลักฐานว่าในโรงอาบน้ำขนาดใหญ่ทั่วจักรวรรดิจะมีการสร้างสนามกีฬาที่กินพื้นที่ครึ่งหนึ่งเพื่อใช้เป็นพื้นที่สร้างความบันเทิงขณะอาบน้ำโดยผู้ที่มาใช้บริการจะได้เพลิดเพลินไปกับการแสดงกายกรรมหรือยิมนาสติกรวมไปถึงการฟังเพลงที่เล่นโดยนักดนตรีท่ามกลางแสงแดดอันอบอุ่นนอกจากนี้ยังมักสร้างสระว่ายน้ำไว้ในโรงอาบน้ำด้วยโดยจะถูกล้อมรอบไปด้วยเสาและที่ร่มสำหรับนั่งพักผ่อนทำกิจกรรมต่างๆขณะเดียวกันก็มีห้องน้ำสาธารณะให้บริการด้วยตัวอย่างโรงอาบน้ำขนาดใหญ่ในกรุงโรมคือโรงอาบน้ำของไดโอคลิเชียนเป็นโรงอาบน้ำหลวงสาธารณะที่ตั้งชื่อตามจักรพรรดิไดโอคลิเชียนสร้างขึ้นระหว่างปีค.ศ. 298 ถึง 306และเป็นโรงอาบน้ำหลวงที่ใหญ่ที่สุดในบรรดาโรงอาบน้ำหลวงทั้งหมดสามารถรองรับผู้ที่มาอาบน้ำและนักกีฬาได้มากถึง 3,000 คนในคราวเดียวนับเป็น2เท่าจากโรงอาบน้ำหลวงสาธารณะที่ใหญ่เป็นอันดับ2อย่างโรงอาบน้ำของคาลาคัลล่าด้านในโรงอาบน้ำแต่ละแห่งจะมีการจัดแสดงงานศิลปะอันวิจิตรบรรจงบนผนังพร้อมกับการปูพื้นด้วยโมเสกอย่างสวยงามส่วนด้านนอกจะมีบรรดาพ่อค้าแม่ค้าหาบเร่ขายของกินเล่นอยู่หน้าบริเวณทางเข้าโรงอาบน้ำหรือจะเข้าไปซื้อจากร้านค้าที่ตั้งอยู่บริเวณริมโรงอาบน้ำก็ได้เช่นกันซึ่งนักวรรณคดีค้นพบหลักฐานที่เป็นเศษอาหารในท่อระบายน้ำของห้องอาบน้ำหลายแห่งพร้อมด้วยเศษจานถ้วยเหยือก
กระดูกสัตว์หรือแม้แต่เปลือกหอยบ่งชี้ว่ามีการนำอาหารเข้าไปกินระหว่างอาบน้ำนอกจากนี้ยังพบว่ามีการทำทันตกรรมในห้องอาบน้ำส่วนรวมด้วยเนื่องจากมีการค้นพบซากฟันและมีดผ่าตัดในบริเวณห้องอาบน้ำ 6. ขั้นตอนสุดท้ายในห้องอาบน้ำเย็นหลังจากเรียกเหงื่อในห้องอาบน้ำร้อนแล้วจุดต่อไปคือห้องอาบน้ำเย็นซึ่งจะเข้าไปพักผ่อนในสภาพอากาศเย็นๆเพื่อลดอุณหภูมิร่างกายนั่นเองห้องอาบน้ำเย็นมักจะมีขนาดใหญ่กว่าห้องอื่นๆและมีห้องอาบน้ำ1 หรือ 2 ห้องที่สร้างเป็นขั้นบันไดโดยน้ำจะไหลเข้ามาผ่านท่อในผนังของห้องอาบน้ำซึ่งผู้มาใช้บริการจะลงเล่นน้ำหรือพักผ่อนในน้ำเย็นหลังจากผ่านการแช่น้ำร้อนมาทั้งยังเป็นการเอาคราบเหงื่อใครและคราบน้ำมันจากการเข้ารับบริการก่อนหน้าออกจากร่างกายให้หมดจดหลังจากอาบน้ำจนพอใจแล้วก็กลับไปเปลี่ยนเสื้อผ้าและหยิบข้าวของตนเองที่ห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าจากนั้นก็แยกย้ายกันเดินทางกลับบ้านถือเป็นอันสิ้นสุด1 วันในการมาอาบน้ำที่โรงอาบน้ำสาธารณะในสมัยโรมันโบราณครับ